ทะเลมาลักหอยแล้วปั๊มปลาได้แล้วหนึ่งตัวยังไม่ทันลงเลยนี่มีผลงานแล้วครับระวังเงี้ยงนะเหมือนคราวที่แล้วเลยโอ้ไอ้สวยโลได้2 โลได้ไหมไม่น่าถึงไปถึงก็แต่ดูน้ำไม่เกี่ยวกับ3 โลนี่แหละแล้วตรงเงี้ยเนี่ยแหละยังเอาครีมผมมีครีมอยู่นะในถุงปืนแล้วก็บิดครับชมง่ายเนี่ยไปชมบรรยากาศใต้น้ำกันดีกว่าบรรยากาศหลักหอยครับวันนี้ยิงปลาได้แล้วนี่ปลาตัวแรกซุปเปอร์คุดใหญ่ๆไหมเล็กๆเรามาแล้วครับปลาทะเลตัวแรกปลาใหญ่กันครับเขาล่าปลาใหญ่กันเราเล่นปลาเล็กๆกันตัวที่2มาแล้วปลาตัวที่2มาแล้วครับอีคุดครับนี่คือปลาอีคุดสวยเลยอีกคุดเทียบเลย
รับเปล่าปลาเพียบไม่เจอเลยเดี๋ยวไปเลยพอได้ใช่ครับผม2ครับพูดอีกนิดหน่อย